เกอร์มานี่เร็วมันรู้จักชื่อมันนี่หว่าไทเกอร์มานี่เร็วที่พายแมวตายแล้วแม่กัดกลางคอเลยสู้โอ้ยเหี้ยตบโอ้ยขาหน้าขาหลังใช้ให้หมดตบเลยตบแม่งเลยต่อสู้ครับไทเกอร์สู้ไม่ไหว